ต้นคลิปได้เห็นการเปิดกล่องไปนะครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตแพทโชว์ดาวกันอีกแล้วนะครับจะเป็นการอัปเดตของการบัฟตัวละครนะครับโดยจะมี3ตัวนะครับจะมีเป็นโชโยน้องโล่นะครับอ่าต่อมาเป็นจัสตินากูและไคลินนะครับก็เป็นตัวที่เปิดได้ไม่นานนี้เลยนะครับก็โชว์ในต้นคลิปให้ดูนะครับโดยคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะครับเพราะว่าปรับมาไม่เยอะโดยของจาติน่าผมไม่มั่นใจว่ามันปรับมาให้งงกว่าเดิมอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายตรงจุดที่ผมเข้าใจนะสำหรับตัวจาติน่ากูนะครับอ่ะโดยตัวแรกนะครับของโชโยเวนะครับตัวนี้บัฟแอนิเมชันมานะครับปกติตอนที่เราตั้งโล่นะครับเราจะต้องใช้เวลาตั้งสักพักเลยแต่เนี้ยเห็นไหมครับว่ามันจะยกดาบมาไวขึ้นมากๆเลยนะครับเห็นไหมเราจะสามารถตั้งโล่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับปกติอ่ะมันต้องแบบติดแอนิเมชันเราก็ต้องตั้งรออีกสักพักหนึ่งอ่ะถึงจะเอาโล่มากันได้นะครับจะทำให้ดูนะครับเห็นไหมแอนิเมชันไวขึ้นเยอะเลยนะครับอ่า ก็จะดีกว่าไปตั้งดีฟิวธรรมดาแบบนี้นะครับตั้งโล่ดีกว่าแอนิเมชันไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับต่อมาเป็นส่วนของอันตินะครับจะทำให้อันติมันดูลื่นไหลมากยิ่งขึ้นปกติถ้าเกิดใครที่เล่นตัวเนี้ยปาแล้วมันจะติดหน่วงนิดนึงก่อนที่จะปาอีกครั้งได้เนี่ยมันจะทำให้เราขยับตัวง่ายขึ้นนะครับแต่จริงๆเราก็คงกระโดดขัดแอนิเมชันนะแต่เนี้ยมันแทบไม่ต้องแล้วนะครับหมายถึงถ้าเกิดอยู่บนอากาศนะเนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่พื้นนะครับมันก็จะทำให้ตัวละครมันลื่นไหลขึ้นนะแอนิเมชันจะน้อยลงโดยการปรับของตัวละครตัวเนี้ยจะเน้นไปทางลดเฟรมนะครับจะทำให้ออกแอนิเมชันไวขึ้นอันติทำให้สมูทยิ่งขึ้นอ่าก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะต่อมานะครับเป็นจัสตินากูเนี่ยผมข้อมูลยังไม่ชัวร์นะครับแบบที่ผมเข้าใจอ่ะก็คือแพทก่อนนะครับที่มันโดนเนิร์ฟเรื่องการตีตัวทองมามันจะปรับเรื่องนี้นะครับจะปรับเรื่อง F แล้วคลิกขวานะครับจะเป็นท่านี้นะเนี่ยเมื่อก่อนนะครับมันจะนับเป็นตีตัวทองแล้วอันคลิปที่ผมลงล่าสุดอ่ะก็คือมันจะไม่นับว่าเป็นตีตัวทองแล้วมันจะนับเป็นตีลดเกาะแทนแล้วทีเนี้ยมันก็ปรับในเรื่องของการตีลดเกาะอีกก็คือจากที่เราต้องมาบอกก่อนว่าการตีตัวทองธรรมดากับการดีฟิวตีตัวทองค่าลดเกาะมันจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดเราดีฟิวตีตัวทองค่าลดเกาะมันจะเยอะกว่านะครับแต่ว่าใน F ที่ปรับมานะตามที่ผมเข้าใจนะครับคือจะทำให้เรา F และคลิกขวาเนี่ยตีเนี่ยมันจะเป็นการแบบเหมือนดีฟิวนะครับมันเป็นท่าเอจิตเบรกนะก็จะทำให้ลดเกาะเยอะกว่าเดิมนะครับจากที่ผมเข้าใจนะโอเคนะครับสำหรับจาริน่าก็ปรับแค่นี้เลยนะน่าจะปรับรายละเอียดเรื่องกับการลดเกาะนะครับก็มีแค่นี้นะสำหรับตัวละครที่ปรับมาเยอะที่สุดนะครับที่โกงที่สุดก็คงเป็นตัวละครไคลินนะครับแล้วที่มันปรับนะครับก็คือตอนที่เราใช้ร่างเคาน์เตอร์นะครับปรับท่าเคาน์เตอร์ตอนอันตินะครับโดยนะครับเดี๋ยวแพรี่บอสให้ดูนะเนี่ยครับเห็นไอ้เงาตามหลังนั้นไหมครับนั่นแหละครับคือจะปรับตรงนั้นเลยผมใส่เป็นสกินของตัวกีเลนนะครับที่มันเข้ามาใหม่มันก็เลยจะไม่เห็นตัวละครนะปกติจะเป็นร่างเงาตัวละครคารินตามมานะครับนั่นแหละครับ
มันจะปรับให้ตัวเงาของไคลินเนี่ยแรงขึ้นแบบมากๆเลยนะครับปกติเงาของไคลินเนี่ยมันจะไม่ได้นับดาเมจจากท่าเคาน์เตอร์แต่เนี้ยที่มันปรับมานะครับมันจะนับเป็นดาเมจของท่าเคาน์เตอร์ด้วยก็เงาจะแรงขึ้นมากๆเลยนะครับและยิ่งตอนที่อันติไคลินนะครับกินเลือดครบถึง 12,000 หน่วยนะครับก็จะทำให้ไอตัวตามหลังเนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับก็คือเรียกได้ว่าบัฟอันติจัดๆเลยนะครับตัวละครที่เก่งอยู่แล้วนะครับ ก็จะเก่งยิ่งกว่าเดิมมากๆเลยนะครับและเงานะครับเราสามารถเรียกได้ทั้งเกมตอนที่เราแพรี่ยิ่งถ้าเกิดเราเล่นเซตสายฟ้านะครับเงาเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนที่เราปาดไปแรงอยู่แล้วนะครับเงาที่ชนก็จะแรงกว่าเดิมลองมาเล่นกันดูนะครับแรงกว่าเดิมมากๆเลยนะโดยเซตไคลินตอนนี้มันจะมี2เซตนะครับเซตลูกโชนกับเซตดาเมจจากอันติเพียวๆนะแต่ที่มันปรับใหม่มาเนี่ยมันจะปรับไปทางเน้นอันติเพียวๆแทนที่จะเป็นสคอร์ชิ่งนะครับมันจะแรงกว่าอันติเพียวๆนะแต่ว่าสคอร์ชิ่งมันได้ดีตอนเรื่องแพรี่เนี่ยช่วงต้นเกมมันจะไวอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูคูริโอของพิเศษมากันนะว่าจะใช้เซตไหนกันสำหรับการที่ทางตัวคารินบัฟมานะโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ